สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้สถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มซึ่งเป็นสถาบันวิจัยชั้นนำระดับโลกด้านสงครามและการทหารได้เผยแพร่รายงานการนำเข้าและส่งออกอาวุธระหว่างประเทศในเดือนมีนาคมของทุกปีโดยสรุปสาระสำคัญของรายงานฉบับล่าสุดพบว่าหลังจากสงครามที่ยูเครนการนำเข้าอาวุธของประเทศในยุโรปก็เพิ่มขึ้นอย่างมากส่งผลให้สหรัฐอเมริกาได้รับประโยชน์สูงสุดจากการส่งออกอาวุธในขณะที่การส่งออกอาวุธของรัสเซียลดลงอย่างมากดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณการค้าอาวุธทั่วโลกกันค่ะกราฟที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้แสดงให้เห็นถึงปริมาณการค้าอาวุธทั่วโลกในช่วงทุกๆ5ปีแม้ว่าในช่วงปี 2019 ถึง 2023 จะมีสงครามในยูเครนแต่ปริมาณการค้าอาวุธทั่วโลกกลับลดลง 3.3% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014 ถึง 2018 เมื่อพิจารณาตามทวีปแล้วพบว่าปริมาณการค้าอาวุธในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกลดลงเมื่อเทียบกับช่วงปี 2014 ถึง 2018 แม้ว่าจะยังคงสูงสุดคิดเป็น 37% ของการค้าอาวุธทั่วโลกในขณะเดียวกันสงครามในยูเครนส่งผลให้ปริมาณการค้าอาวุธในยุโรปเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่าจาก 11% เป็น 21%หากดูตามรายประเทศแล้วพบว่าการส่งออกอาวุธของอิตาลีเพิ่มขึ้น 86%ฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น 47%สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 17% และเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น 12%ในขณะที่รัสเซียลดลงมากถึง 53% และอิสราเอลลดลง 25%อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกายังครองส่วนแบ่งการส่งออกอาวุธทั่วโลกถึง 42%ดังนั้นเมื่อพิจารณาในแง่มูลค่าสหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้ส่งออกอาวุธที่มีมูลค่าสูงที่สุดอาวุธที่ยุโรปนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 2014 ถึง 2018 มีสัดส่วนประมาณ 35%แต่ในช่วงปี 2019 ถึง 2023 เพิ่มขึ้นเป็น 55%สถานการณ์นี้น่าจะเป็นผลมาจากสงครามในยูเครนโดยมีการพิจารณาถึงการเข้ากันได้กับอาวุธของนาโตรวมถึงความสัมพันธ์ทางการเมืองและการทูตเป็นปัจจัยสำคัญด้วยเมื่อพิจารณารายละเอียดการส่งออกของสหรัฐอเมริกาพบว่าการส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 17% ในช่วงปี 2019 ถึง 2023 และสัดส่วนการส่งออกอาวุธของสหรัฐอเมริกาทั่วโลกก็เพิ่มขึ้นจาก 34% เป็น 42%ประเทศที่นำเข้าอาวุธจากสหรัฐอเมริกามากที่สุดได้แก่ซาอุดิอาระเบีย 15% ญี่ปุ่น 9.5% และกาตาร์ 8.2%โดยสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรปตะวันตกครองส่วนแบ่งการส่งออกอาวุธทั่วโลกรวมถึง 72% ซึ่งตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากจากช่วงปี 2014 ถึง 2018 ซึ่งมีส่วนแบ่งที่ 62% โดยสงครามในยูเครนน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นนี้ฝรั่งเศสสามารถเพิ่มยอดขายอาวุธได้ถึง 47%ทำให้แซงหน้ารัสเซียขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลกในการส่งออกอาวุธเป็นครั้งแรกปัจจุบันฝรั่งเศสมีส่วนแบ่งในตลาดอาวุธโลกอยู่ที่ 11%ประเทศปลายทางหลักของการส่งออกอาวุธของฝรั่งเศสคืออินเดีย 29% กาตาร์ 17% อียิปต์ 6.4% และสาเหตุหลักที่ทำให้ยอดขายอาวุธของฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นอย่างมากนั้นมาจากการขายเครื่องบินรบลาฟาให้กับทั้ง3ประเทศนี้ฝรั่งเศสมีเป้าหมายที่ว่าไม่พึ่งพาประเทศอื่นในด้านอาวุธและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายที่ว่าต้องส่งออกอาวุธเพื่อรักษาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศและหากไม่สามารถบรรลุการประหยัดด้านขนาด Economy of Scale ได้รัฐบาลจะให้การสนับสนุนด้วยนโยบายระดับชาติดังกล่าวทำให้ฝรั่งเศสสามารถรักษาขีดความสามารถในการแข่งขันในอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศได้อย่างต่อเนื่องและได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังจากรัฐบาลโดยเฉพาะในช่วง10 ปีที่ผ่านมายอดขายเครื่องบินรบเรือดำน้ำและเรือฟริเกตของฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้บริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของฝรั่งเศสประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากต่อมาดูที่รัสเซียกันบ้างค่ะรัสเซียประสบกับการลดลงของการส่งออกอาวุธถึง 53% เมื่อเทียบกับปี 2014 ถึง 2018 ทำให้รัสเซียล่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 3 ในการส่งออกอาวุธโลกก่อนหน้านี้ประเทศผู้ซื้ออาวุธหลักของรัสเซียคืออินเดีย 34%จีน 21% และอียิปต์ 7.5% อย่างไรก็ตามการส่งออกอาวุธของรัสเซียได้ลดลงอย่างรวดเร็วซึ่งสาเหตุหลักมาจากสงครามในยูเครนโดยในปี 2019 รัสเซียส่งออกอาวุธไปยัง 31 ประเทศแต่พอมาในปี 2023 จำนวนประเทศที่ซื้ออาวุธจากรัสเซียลดลงเหลือเพียง 12 ประเทศสาเหตุหลักที่ทำให้การส่งออกอาวุธของรัสเซียลดลงนั้นเกิดจากแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกทำให้ประเทศต่างๆที่เคยซื้ออาวุธจากรัสเซียไม่กล้าซื้อเพิ่มเนื่องจากเกรงผลกระทบที่จะตามมา
ยกตัวอย่างเช่นอียิปต์เคยวางแผนที่จะซื้อเครื่องบินรบจากรัสเซียแต่ต้องยกเลิกเนื่องจากแรงกดดันจากสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามที่เคยเล่าในคลิปก่อนหน้านี้แทนที่จะเป็นไปตามที่สหรัฐอเมริกาคาดการณ์อียิปต์กลับเปลี่ยนใจไปซื้อเครื่องบินรบจากจีนแทนจีนส่งออกอาวุธไปยัง40ประเทศแม้ว่าการส่งออกจะลดลง 5.3% แต่ด้วยการมีส่วนแบ่งในตลาด 5.8% ทำให้จีนยังคงเป็นผู้ส่งออกอาวุธอันดับ4ของโลกประเทศที่นำเข้าอาวุธของจีนมากที่สุดคือปากีสถาน 61% บังกลาเทศ 11% และไทย 6%เยอรมนีครองส่วนแบ่งการส่งออกอาวุธทั่วโลก 5.6% จัดอยู่ในอันดับที่ 5 โดยประเทศที่นำเข้าอาวุธของเยอรมนีมากที่สุดคืออียิปต์ 20% ยูเครน 12% และอิสราเอล 12%อย่างไรก็ตามการส่งออกของเยอรมนีลดลง 14% โดยสาเหตุหลักมาจากการที่มีคำสั่งซื้อจำนวนมากในช่วงปี 2014-2018 แต่หากพิจารณาเฉพาะในปี 2023 ผลการส่งออกอาวุธของเยอรมนีนั้นถือว่าดีมากเนื่องจากการสนับสนุนอาวุธที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนการขายเรือดำน้ำให้กับสิงคโปร์และการส่งออกเรือฟริเกตและเรือคอร์เวตให้กับอิสราเอลและอียิปต์ในส่วนของอันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 หากดูแล้วจะเห็นว่าอิตาลีมีการส่งออกอาวุธเพิ่มขึ้น 86% และเกาหลีใต้เพิ่มขึ้น 12%สิ่งซึ่งเป็นที่น่าสังเกตในขณะที่อังกฤษสเปนและอิสราเอลกับมีการส่งออกอาวุธที่ลดลงสำหรับอิตาลีที่อยู่ในอันดับที่ 6 นั้นจุดเด่นที่น่าสังเกตคือการส่งออกอาวุธส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่ประเทศในตะวันออกกลางโดยกาตาร์มีสัดส่วน 27% อียิปต์ 21% และคูเวต 13%เกาหลีใต้ซึ่งติดอันดับ 10 มีการส่งออกอาวุธไปยังโปแลนด์ 27% ฟิลิปปินส์ 19% และอินเดีย 15%โดยสินค้าส่งออกหลักของเกาหลีใต้ได้แก่รถถัง K2 ปืนใหญ่อัตราจร K9 และเครื่องบินขับไล่ FA-50ตารางที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้แสดงถึงรายการชนิดของอาวุธที่ประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุด 10 อันดับแรกของโลกต้องผลิตในปี 2023 เป็นต้นไปกล่าวคือเป็นอาวุธที่ได้รับคำสั่งซื้อแล้วและต้องดำเนินการผลิตเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าในด้านเครื่องบินรบสหรัฐอเมริกาครองอันดับที่ 1 ด้วยจำนวน 1,071 ลำตามด้วยฝรั่งเศส 223 ลำรัสเซีย 78 ลำจีน 94 ลำอิตาลี 52 ลำอังกฤษ 8 ลำอิสราเอล 18 ลำและเกาหลีใต้ 142 ลำตารางที่ระบุว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินรบนั้นในความเป็นจริงแล้วได้รวมจำนวนเครื่องบินฝึกเข้าไปด้วยทำให้ตัวเลขที่แสดงจึงสูงกว่าความเป็นจริงหากพิจารณาเฉพาะเครื่องบินรบเท่านั้นในส่วนของเรือรบสหรัฐอเมริกามี 8 ลำฝรั่งเศสมี 20 ลำอังกฤษมี 32 ลำและเกาหลีใต้มี 6 ลำอย่างไรก็ตามเนื่องจากเรือรบของสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดและเรือดำน้ำนิวเคลียร์การพิจารณาจากจำนวนลำเพียงอย่างเดียวไม่สามารถบ่งบอกถึงขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างชัดเจนถัดมาจะเป็นระบบการป้องกันภัยทางอากาศซึ่งสหรัฐมีจำนวน35ระบบเยอรมนีมี37ระบบและอิสราเอลมี30ระบบซึ่งผลจากการส่งออกระบบการป้องกันภัยทางอากาศให้กับซาอุดิอาระเบียอิรักและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำให้มีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นต่อมาดูในส่วนของรถถังกันบ้างค่ะสหรัฐอเมริกามีจำนวน561คันรัสเซียมี464คันจีนมี566คันเยอรมนีมี241คันและเกาหลีใต้มี972คันโดยจำนวนรถถังของเกาหลีใต้ที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการส่งออกรถถัง K2 ไปยังโปแลนด์ในส่วนของรถหุ้มเกราะสหรัฐอเมริกามีจำนวนมากที่สุดถึง 2,848 คันตามมาด้วยเยอรมนี 1,314 คันอิตาลี 1,757 คันเกาหลีใต้ 609 คันสเปน 558 คันและฝรั่งเศส 496 คันสุดท้ายในส่วนของปืนใหญ่นั้นเกาหลีใต้มีปืนใหญ่จำนวนมากกว่า 1,233 กระบอกซึ่งมากที่สุดโดยปัจจัยหลักมาจากการส่งออกปืนใหญ่อัตราจร K9ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าประเทศผู้ซื้ออาวุธรายใหญ่เหล่านี้ได้นำเข้าอาวุธมาจากประเทศใดบ้างประเทศผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่3อันดับแรกได้แก่อินเดียซาอุดิอาระเบียและกาตาร์โดยประเทศเหล่านี้มักจะนำเข้าอาวุธจากสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสรัสเซียสเปนและอิตาลีโดยเฉพาะอาวุธที่มีมูลค่าสูงอย่างเช่นเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์นอกจากนี้ไทยซึ่งเป็นผู้นำเข้าอาวุธอันดับที่28ยังนำเข้าอาวุธจากจีนมากที่สุดถึง 44%ตามมาด้วยเกาหลีใต้ 13% และสหรัฐอเมริกา 9.9% ในช่วงปี 2019 ถึง 2023 ปริมาณการค้าอาวุธในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกคิดเป็น 37% ของการค้าอาวุธทั่วโลกซึ่งถือว่าสูงที่สุดในโลกแต่
แต่มีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับปี 2014-2018 ที่มีสัดส่วน 41%ประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ได้แก่สหรัฐอเมริกา 34% รัสเซีย 19% และจีน 13%โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่กลับมาเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีถึงแม้ว่าตัวเลขโดยรวมของการนำเข้าอาวุธจะลดลงแต่ก็มีข้อยกเว้นคือบางประเทศยังคงเพิ่มการนำเข้าอาวุธอย่างต่อเนื่องเมื่อดูอันดับประเทศผู้นำเข้าอาวุธในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอินเดียครองอันดับที่ 1 โดยมีปริมาณการนำเข้าอาวุธเพิ่มขึ้น 4.7% เมื่อเทียบกับปี 2014-2018 สาเหตุหลักที่ทำให้การนำเข้าอาวุธของอินเดียเพิ่มขึ้นนั้นเกิดจากความขัดแย้งทางพรมแดนกับปากีสถานและจีนโดยปากีสถานเองก็มีการนำเข้าอาวุธเพิ่มขึ้นเป็น 43% เช่นกันปากีสถานอยู่ในอันดับที่ 5 ของประเทศผู้นำเข้าอาวุธรายใหญ่ของโลกและจีนเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับปากีสถานคิดเป็น 82% ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของจีนต่อปากีสถานจีนซึ่งเป็นประเทศผู้นำเข้าอาวุธอันดับ 10 มีปริมาณการนำเข้าอาวุธลดลงถึง 44% เมื่อเทียบกับปี 2014-2018 สาเหตุหลักมาจากการที่จีนสามารถออกแบบและผลิตอาวุธเองได้มากขึ้นนอกจากนี้จีนสามารถผลิตเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินรบและเครื่องบินขนส่งซึ่งเดิมนำเข้าจากรัสเซียรวมถึงเครื่องยนต์สำหรับเรือซึ่งเดิมนำเข้าจากยูเครนฝรั่งเศสและเยอรมนีได้เองมากขึ้นรัสเซียครองตำแหน่งผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับจีนโดยมีสัดส่วนการส่งออกสูงถึง 77% ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์รองลงมาคือฝรั่งเศสและยูเครนแม้จะมีสงครามกับรัสเซียแต่ยูเครนยังคงส่งออกกังหันก๊าซสำหรับเรือพิฆาตและเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินฝึก L-15 ซึ่งส่วนใหญ่จีนจะนำเข้ากังหันก๊าซและเครื่องยนต์เจ็ตจากยูเครนในส่วนของเฮลิคอปเตอร์นั้นจีนมักจะพึ่งพาฝรั่งเศสและแม้ว่าปัจจุบันจีนจะสามารถผลิตเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์โรเตอร์และระบบส่งกำลังได้เองแต่ก็ยังถือว่ายังมีอิสระทางเทคโนโลยีที่ต่ำซึ่งหมายความว่ายังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าเมื่อเปรียบเทียบกับส่วนอื่นๆของอุตสาหกรรมการบินของจีนญี่ปุ่นอยู่ในอันดับที่ 6 โดยมีปริมาณการนำเข้าอาวุธเพิ่มขึ้นถึง 155% เมื่อเทียบกับปี 2014-2018 โดยประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นคือสหรัฐอเมริกาคิดเป็น 97% รองลงมาเป็นอังกฤษ 1.8% และเยอรมนี 0.4%และลักษณะเด่นของการนำเข้าอาวุธของทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้คือการเพิ่มขึ้นของการนำเข้าอาวุธที่มีระยะพิสัยไกลสหรัฐอเมริกาได้ทำการขายอาวุธให้กับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นโดยมีการขายเครื่องบินรบให้กับเกาหลีใต้34ลำและญี่ปุ่น29ลำและที่น่าสังเกตคือในปี 2023 สหรัฐได้อนุมัติการขายขีปนาวุธพิสัยไกล AGM-158B และ JASSMER ให้กับญี่ปุ่นซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางทหารของญี่ปุ่นเป็นอย่างมากการที่ญี่ปุ่นมีขีปนาวุธทำให้ญี่ปุ่นมีความสามารถในการโจมตีเป้าหมายที่สำคัญเช่นสิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดินของเกาหลีเหนือและพื้นที่ภายในประเทศของจีนซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเป็นอย่างมากแม้ว่าไต้หวันจะมีความสัมพันธ์ตึงเครียดกับจีนและปริมาณการนำเข้าอาวุธลดลงถึง 69% แต่ไต้หวันมีแผนที่จะนำเข้าเครื่องบินรบ66ลำรถถัง108คันและขีปนาวุธต่อต้านเรือ460ลูกในอีก5ปีข้างหน้าโดยอาวุธเหล่านี้เกือบทั้งหมด 99% จะมาจากสหรัฐอเมริกาแม้ว่าปริมาณการนำเข้าอาวุธของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะลดลงโดยเฉลี่ยถึง 43%แต่ก็มีบางประเทศที่เพิ่มปริมาณการนำเข้าอาวุธเนื่องจากความตึงเครียดกับจีนฟิลิปปินส์เพิ่มปริมาณการนำเข้าอาวุธถึง 105% และสิงคโปร์เพิ่มขึ้นถึง 17%ในขณะที่อินโดนีเซียลดลง 60% แต่ก็ยังคงลงทุนในเครื่องบินรบและเรือรบส่วนประเทศไทยลดปริมาณการนำเข้าอาวุธลง 30% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014-2018 โดยประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดของไทยคือจีน 44% ตามมาด้วยเกาหลีใต้ 13% และสหรัฐอเมริกา 9.9%ปริมาณการนำเข้าอาวุธของยุโรปเพิ่มขึ้น 94% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014-2018 และจากสงครามยูเครนทำให้ประเทศกว่า 30 ประเทศได้ให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนส่งผลให้ยูเครนกลายเป็นประเทศนำเข้าอาวุธอันดับ 4 ของโลกในช่วงปี 2019-2023 คิดเป็น 4.9% ของปริมาณการนำเข้าอาวุธทั่วโลกสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับยุโรปคิดเป็น 55% ของการนำเข้าอาวุธทั้งหมดซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 35% ในช่วงปี 2014-2018 ยุโรปได้นำเข้าเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์โจมตีประมาณ800ลำ
และมีความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างมากหากพิจารณาถึงตลาดอาวุธโลกภูมิภาคตะวันออกกลางถือเป็นผู้เล่นหลักโดยมีสัดส่วนการค้าอาวุธคิดเป็น 30% ของการค้าอาวุธทั่วโลกในบรรดาประเทศนำเข้าอาวุธ10อันดับแรกมีซาอุดิอาระเบียกาตาร์และอียิปต์รวมอยู่ด้วยและหากนับถึงอันดับที่12จะพบว่ามีคูเวตและเมื่อลงไปถึงอันดับที่14จะพบว่ามีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศนำเข้าอาวุธอันดับ2ของโลกคิดเป็น 8.4% ของปริมาณการนำเข้าอาวุธทั่วโลกแม้ว่าปริมาณการนำเข้าอาวุธจะลดลง 28% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014-2018 แต่ก็เป็นการนำเข้าอาวุธในช่วงก่อนหน้านั้นในปริมาณจำนวนมากส่วนกาตาร์เพิ่มปริมาณการนำเข้าอาวุธขึ้นถึง 396% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014-2018 จนกลายเป็นผู้นำเข้าอาวุธอันดับ 3 ของโลกโดยประเทศผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ให้กับกาตาร์ก็คือสหรัฐอเมริกา 45% ตามด้วยฝรั่งเศส 25% และอิตาลี 15%แม้ว่าโดยรวมแล้วปริมาณการนำเข้าอาวุธในภูมิภาคตะวันออกกลางจะลดลงแต่บางประเทศกลับเพิ่มปริมาณการนำเข้าซึ่งสาเหตุหลักมาจากความขัดแย้งในภูมิภาคโดยอาวุธที่ไหลเข้าสู่ตะวันออกกลางในช่วง10 ปีที่ผ่านมาจะถูกนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งเช่นฉนวนกาซาเลบานอนและเยเมนนอกจากนี้ประเทศในอ่าวเปอร์เซียบางประเทศยังมีการซื้ออาวุธจำนวนมากเพื่อรับมือกับอิหร่านและกลุ่มกบฏในเยเมนสุดท้ายนี้สำหรับภูมิภาคแอฟริกาและภูมิภาคอื่นๆปริมาณการนำเข้าอาวุธในแอฟริกาลดลง 52% เมื่อเทียบกับช่วงปี 2014-2018 สาเหตุหลักมาจากการที่ประเทศแอลจีเรียและโมร็อกโกซึ่งเป็นประเทศในภูมิภาคเหนือของแอฟริกาลดปริมาณการนำเข้าอาวุธลงอย่างมากปริมาณการนำเข้าอาวุธของแอลจีเรียลดลง 77% และของโมร็อกโกลดลง 46% ส่วนประเทศในภูมิภาคแอฟริกาใต้ซาฮาราลดลง 9%จีนได้กลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ที่สุดในแอฟริกาโดยมีส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 19% แซงหน้ารัสเซียซึ่งเดิมมีส่วนแบ่งอยู่ที่ 17%อียิปต์ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้ารายใหญ่ของจีนได้สั่งซื้อเครื่องบินรบและเรือรบจำนวนมากแม้ว่าออสเตรเลียจะเป็นประเทศนำเข้าอาวุธอันดับ 8 ของโลกและปริมาณการนำเข้าอาวุธลดลง 21%แต่ในปี 2023 ออสเตรเลียก็ได้ตกลงซื้อเรือดำน้ำนิวเคลียร์อย่างน้อย 6 ลำจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนอกจากนี้ออสเตรเลียยังเดินหน้าเสริมสร้างกำลังทางทหารด้วยการซื้อเรือรบลำใหม่และยานเกราะอิสราเอลอยู่ในอันดับที่ 15 ของประเทศนำเข้าอาวุธของโลกโดยมีการนำเข้าอาวุธหลักจากสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีส่วนการนำเข้าอาวุธในทวีปอเมริกาเหนือกลางและใต้ลดลง 7.2% โดยผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับภูมิภาคนี้ก็คือสหรัฐอเมริกาบราซิลและแคนาดาตามลำดับและนี่ก็คือเนื้อหาของรายงานสรุปการค้าอาวุธของโลกถ้าท่านผู้ชมอยากให้ช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์กดหัวใจสมัครสมาชิกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ